สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำการเล่นเพลงยังคงคอยด้วยอูคูเลเล่นะครับช่วยปลอบใจดวงนี้ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหาต้องออกตัวก่อนเลยว่าผมก็เพิ่งหัดเล่นเหมือนกันนะครับก็จะแนะนำในฐานะมือใหม่แนะนำมือใหม่นะฮะครับเริ่มแรกมาตั้งสายกันก่อนนะครับสายแรก Gสายที่2 C สายที่3 E สายสุดท้ายนะครับสายที่4นะครับ A เพลงยังคงคอยนะครับจะมีอยู่3พาร์ทด้วยกันนะครับในส่วนพาร์ทแรกนะครับจะมีคอร์ดทั้งหมด4คอร์ดด้วยกันนะครับก็คือ G major 7นะครับ A minor นะครับแล้วก็ B minor นะครับแล้วก็กลับไปที่ A minor นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเธอยังคงคิดถึงบ้างไหมในวันที่เรานั้นไกลห่างขอบฟ้ายังคงมองดูเลือนลางตั้งแต่วันที่เธอจากไปต่อไปในส่วนพาร์ทที่2นะครับพาร์ทที่2ก็จะมี4คอร์ดเหมือนเดิมนะครับคือ B minor E7 แล้วก็ A minorแล้วก็ดีจะเป็นแบบนี้นะครับในวันนี้ฉันเหงาเหลือเกินคิดถึงเธอหมดใจเฝ้าคอยนับวันที่เธอจะกลับมาหาอยากให้เธอมาคอยเช็ดน้ำตาให้คอร์ดสุดท้ายนี้ผมจะมีสอดแทรกลูกเล่นนิดหน่อยนะครับคือนิ้วชี้ไปที่เฟท1สาย4นะครับจากเดิมเป็นดีแล้วแบบนี้นะฮะต่อไปจะเป็นพาร์ทที่3หรือว่าที่ใครๆเรียกกันว่าท่อนฮุกนะครับคอร์ดแรกคือ C major 7นะครับต่อมาก็ B minor นะครับแล้วก็ A minor แล้วก็มาที่ E minor นะครับต่อไปก็เป็นท่อน C major 7นะครับแล้วก็ B minor A minor และจบที่ G major 7นะครับช่วยปลอบใจดวงนี้ที่ยังคงคอยและยังรอคอยเธอกลับมาหาในคืนที่โหดร้ายหัวใจอ่อนล้าเธอรู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอเอาต่อไปจะแนะนำการดีดจังหวะเพลงนี้นะครับการใช้มือขวานะครับตามที่แบบฉบับของผมนะฮะช้าๆนะครับลงตบดึงขึ้นจังหวะมันจะเป็นแบบนี้ครับลงตบดึงขึ้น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 ก็เอาไว้หัดเล่นกันนะครับเล่นได้แล้วก็เอามาโชว์มาแชร์กันได้นะครับแล้วอยากให้สอนเพลงไหนก็เม้นมาบอกกันได้นะครับขอบคุณที่ติดตามด้วยแล้วก็จะพยายามทำคลิปสอนแบบนี้มา
เรื่อยๆแล้วกันนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะฮะแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับไว้เจอกันนะครับ